Some things that they talk of are not written in the Vedas, nor in the Puranas, nor in any books of Oriental knowledge. สิ่งที่พวกเขาพูดไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์พระเวทหรือคัมภีร์ปุราณะหรือในหนังสือความรู้ด้านโลกตะวันออกเล่มไหน Nor in any books that are written after Christ, like the Bible or Quran after Muhammad Sahib, and also the writings of หรือใน Surah. คัมภีร์เล่มไหนที่เขียนขึ้นหลังพระเยซูสวรรคตเช่นไบเบิลหรืออัลกุรอานหลังท่านมุฮัมมัดซาฮิบเสียชีวิตหรือแม้แต่การประพันธ์ของท่านโซโรอัส It เตอ has ร์ no relationship whatsoever to the ancient findings about the roots. แนวคิดใหม่เหล่านี้ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับสิ่งที่ค้นพบในสมัยโบราณเกี่ยวกับรากเหง้าของมนุษย์ So we had a problem about the religion in the same manner. เราก็ปัญหากับศาสนาในแบบเดียวกัน For example, let us take Christianity. เช่นศาสนาคริ Par สต์ exemple, prenons le christianisme. Christ came on this earth, as you will know later on, to create a special awareness within us of the Spirit. พระคริสต์ลงมายังโลกมนุษย์ตามที่คุณได้เรียนรู้ในภายหลังว่าเพื่อสร้างสรรค์สติรู้พิเศษภายในจิตวิญญาณของเรา He resides inside, within us, ท่านสถิตอยู่ภายในตัวเรา in a special center, what we call the Agya Chakra, ในศูนย์พลังพิเศษที่เราเรียกว่าจักรอักกนิยะ and described in the Indian scriptures as Mahavishnu. ในคัมภีร์อินเดียโบราณท่านคือมหาวิษณุ And in the purest form, he exists as the Omkara, as the Logos. และในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดท่านดำรงอยู่ในสัญลักษณ์รูปโอม So much is described about him in the Western knowledge, in the mental way, but actually it is very much discovered in the Indian philosophy. ตะวันตกมีการเขียนบรรยายถึงท่านอย่างแพร่หลายในความรู้ของตะวันตกด้วยการใช้สมองแต่อันที่จริงสิ่งนี้ถูกค้นพบในปรัชญาอินเดีย Profonde encore dans les écritures indiennes. You cannot understand Christ by mental projection. คุณไม่สามารถเข้าใจพระคริสต์ด้วยมโนภาพ Because he is beyond mind. เพราะท่านอยู่เหนือพ้นสมองหรือความคิด He has himself said, you are to be born again. กล่าวไว้เองว่าคุณจะต้องเกิดใหม่อีกครั้ง When Nicodemus said, what do you mean to be born again? Am I to enter into the womb of my mother? นิโมสถามว่าท่านหมายถึงอะไรการเกิดใหม่ข้าพเจ้าจะต้องกลับไปสู่มดลูกของแม่หรือไม่ No, he said, whatever is born of flesh is flesh, and you are to be born of the Holy Ghost. ไม่ใช่พระคริสต์ตอบสิ่งที่เกิดจากกายเนื้อคือกายเนื้อแต่ท่านจะต้องเกิดจากพระจิต And what is the Holy Ghost? และอะไรคือพระจิต The Bishop of Canterbury was asked this question. I saw it on the television, and he says, I'm agnostic. หัวหน้าบาทหลวงแห่งแคนเทอร์เบอรีเคยถูกถามคำถามนี้แม่เห็นทางโทรทัศน์และเขาตอบว่าพ่อไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า So the interviewer asked him, what are you doing here then? ดังนั้นผู้สัมภาษณ์จึงถามเขาว่าแล้วท่านมาทำอะไรที่ He นี่ said, I'm doing my job. เขาตอบว่าพ่อมาทำงานของพ่อ So the interviewer said, all right, I'm also doing my ผู้สัม job. ภาษณ์จึงตอบว่าถ้างั้นผมก็มาทำงานของผม Mutual understanding between two mental projections. ความเข้าใจที่เท่าเทียมระหว่างมโนภาพทั้งสอง The Holy Ghost is the reflection within you, is this Kundalini. พระจิตคือภาพสะท้อนในตัวคุณนี่คือกุณดาลินีหรือ Not Kundalini, you just show that. The lower, no, Kundalini you show in the second. Yeah. Now this Kundalini has been described very clearly in so many scriptures in India.
ตอนนี้มีการอธิบายเกี่ยวกับกุนดาลินีไว้อย่างชัดเจนในคัมภีร์อินเดียโบราณหลายๆเล่ม It is said in the Bible that I will appear before you like the tongues of flames. มีข้อความในคัมภีร์ไบเบิลกล่าวไว้ว่าเราจะปรากฏตัวต่อหน้าท่านในรูปของเปลวไฟ These are the centers, and this is the tree of life which is described. นี่คือศูนย์พลังต่างๆและนี่คือต้นไม้แห่งชีวิตที่ได้รับการบรรยายไว้ Now, in the Quran, it is described as asas. ในคัมภีร์อัลกุรอานขนานนามว่าอัสซัส Nowhere in any one of these ancient scriptures or up to the time of Kabira, which was hardly 400-500 years back, nobody said that this Kundalini gives you any trouble. ไม่มีตรงไหนในคัมภีร์โบราณเหล่านี้จนกระทั่งถึงยุคของกาบิระยังไม่ถึง 400-500 ปีดีนักก็ยังไม่มีใครพูดว่ากุนดาลินีจะสร้างปัญหาให้คุณ aucune manifestation désagréable. But I have seen many people writing books about Kundalini later on. There's a very thick book like that. I was amazed to see the description they have given by a German writer about the Kundalini, that it can give you heat, it can give you diseases, it can make you dance, it can make you jump. แต่แม่พบว่าในภายหลังมีหลายคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับกุนดาลินีขึ้นมากมายและมีหนังสือที่หนามากเล่มหนึ่งที่แม่ถึงกับตะลึงเมื่อเห็นคำบรรยายเกี่ยวกับกุนดาลินีโดยนักเขียนชาวเยอรมันว่าพลังนี้ก่อให้เกิดความร้อนและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันก็สามารถทำให้คุณกระโดดโลด So this is how they have tried to condition you against your evolutionary process. นี่จึงเป็นวิธีที่พวกเขาพยายามสร้างเงื่อนไขให้คุณต่อต้านกระบวนการวิวัฒนาการของคุณ As the religions which came after the great incarnations also tried the same trick. และศาสนาต่างๆที่เกิดขึ้นภายหลังบรรดาอวตารผู้ยิ่งใหญ่ก็พยายามใช้เล่ห์กลแบบเดียวกัน Paul is the person who started this kind of conditioning in the Bible. พอลคือผู้ริเริ่มการสร้างเงื่อนไขแบบนี้ในคัมภีร์ไบเบิล Actually, Paul had nothing to do with Christ. อันที่จริงพอลไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ How is he in the Bible? I could not understand from my very childhood. เขาไปอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลได้อย่างไรเป็นสิ่งที่แม่ไม่เข้าใจเลยตั้งแต่ตอนแม่ยังเล็ก And then he was born as Augustine, who again made the religion, organized it and conditioned หลัง it. จากเขามาเกิดเป็นออกัสตินอีกครั้งที่เขาสร้างศาสนาขึ้นบริหารจัดการและวางเงื่อนไข And today, surprisingly, people are challenging Christ's birth. และในวันนี้ช่างน่าประหลาดใจผู้คนพากันท้าทายการประสูติของพระคริสต์ His divine powers of creating miracles. พลังศักดิ์สิทธิ์ของท่านในการสร้างปาฏิหาริย์ Now, with their mental projection, they are trying to prove that he was just like us. ในตอนนี้ด้วยมโนภาพพวกเขากำลังพยายามพิสูจน์ว่าพระคริสต์ก็เป็นแค่คนธรรมดาเหมือนเรา And also dirty, filthy things are said about him and his mother. ยังมีการกล่าวหาที่เลวทรามที่พวกเขาพูดเกี่ยวกับท่านและพระแม่ของท่าน This is hell that we have created with our mental projection.